สำรวจเบื้องต้นความเสียหายเป็นไงครับตอนนี้เสาเราล้มอยู่ที่ประมาณ60ต้นนะฮะเป็นเสาระบบไฟแรงสูงในส่วนของลูกค้าคือพี่ไฟเนี่ยที่เดือดร้อนตัวนี้ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นโรงงานประมาณ6จุดกับเป็นโรงงานส่วนประชาชนบ้านเรือนเนี่ยจะน้อยมากเพราะว่าโซนนี้เนี่ยมันจะเป็นโซนที่เป็นโรงงานก็เป็นส่วนมากบ้านเรือนชาวบ้านจะน้อยครับมูลค่าซึ่งตอนนี้เราประมาณอยู่นะก็ไม่ต่ำประมาณ5 ล้านบาทประมาณนี้เสียครับ